รั้งแรกที่เรามาสรุปร่วมกันทางภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น milestone มันเป็นการดูหลักกิโลว่าตอนนี้เราอยู่ที่หลักกิโลที่เท่าไหร่ก็ก่อนที่จะลืมก็ขอฝากให้ทางเลขาช่วยติดตามนะครับจากสังคมที่ไม่ได้มาวันนี้เพราะว่าจะเป็นเอกสารที่เราจะรวมเล่มแล้วก็เป็นหลักฐานที่สำคัญไว้ให้รุ่นหลังจะได้ศึกษาต่อไปว่าณปีคศนี้เราได้ทำงานศาสนสัมพันธ์ในระดับของสังคมมณฑลระดับของหน่วยงานส่วนกลางรวมถึงองค์กรและก็คณะนักบวชด้วยจากที่เราฟังมาวันนี้เราฟังด้วยความยินดีนะครับและเราจะเห็นว่างานนั้นขยายแล้วก็เติบโตไปเยอะถ้าเราไม่ได้มาคุยกันเราก็คิดว่าเราทำงานไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเรามาฟังอย่างนี้โดยขนาดโดยสรุปตามที่เวลากำหนดให้เนี่ยเราก็เห็นว่าแต่ละสังคมมณฑลนี้ได้ทำงานไปเยอะรวมทั้งทางส่วนกลางด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเทรนด์เดี๋ยวนี้ใครไม่รู้ศาสนาสัมพันธ์ไม่รู้จักจิตอารมณ์เลยก็อยู่กับคนอื่นลำบากโดยเฉพาะสถานการณ์ในยุคปัจจุบันที่มีความขัดแย้งที่มีความแตกแยกและก็พยายามดึงเอาความไม่เหมือนกันทางด้านศาสนาเอาไปเป็นผลประโยชน์ทำให้เกิดความขัดแย้งกันเพื่อเขาจะได้ประโยชน์แล้วก็ทำให้ประเทศไทยเสียหายขาดความสงบสุขซึ่งรวมถึงพวกเราทุกๆคนทุกๆศาสนาก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นศาสนาสัมพันธ์เป็นอะไรที่สังคมกำลังเรียกร้องไม่ใช่เฉพาะคาทอลิกของเราเท่านั้นในการที่เรานั่งฟังก็มีความสุขดีใช่ไหมครับข้างหลังเขาก็บอกว่าคนทำศาสนาสัมพันธ์ที่มันตลกทุกคนมันก็จริงนะครับเราก็ต้องเอายิ้มเป็นไบเบิลแล้วก็เอามนุษยสัมพันธ์เป็นฐานนำหน้าเพื่อเราจะได้คุยกันเรื่องที่ลึกๆเรื่องในสวรรค์ที่หลังนะครับแต่ถ้าเกิดไปคุยกันเรื่องของเทววิทยาเรื่องของทฤษฎีแล้วก็คุยกันเรื่องของมนุษย์ไม่เป็นนะครับยิ้มไม่เป็นกินกันไม่เป็นเที่ยวกันไม่เป็นตลกกันไม่ได้ไม่มีใครครบเรานะครับนี่คือพื้นฐานของศาสนาสัมพันธ์เป็นอย่างนี้แหละครับก็ทำงานได้ดีก็โดยอาศัยพ่อเขียวพ่อเสนอนะครับสมัยผมจะเป็นนักวิชาการหน่อยก็จะเห็นว่าทำงานได้ลึกแต่มันแคบแล้วก็มีหลายมิตินะครับงานศาสนาสัมพันธ์ที่เราเห็นนะครับก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่ละสังคมมณฑลบางสังคมมณฑลที่มีทรัพยากรเยอะมีบุคลากรพร้อมก็สามารถจะทำได้เป็นรูปธรรมในส่วนของคณะกรรมการเองแล้วก็คนอื่นๆแต่บางสังคมมณฑลถ้ายังไม่ค่อยพร้อมก็ดูแล้วเราก็เห็นทางและไม่ต้องไปงมทางสามารถที่จะเรียนแบบแล้วก็ดึงไปได้แล้วก็เห็นว่าจะมีทรัพยากรซึ่งเราสามารถจะแบ่งปันและขอมาใช้ได้เลยอย่างเช่นอย่างทางสุราษฎร์เนี่ยกำลังไปออกรายการใช่ไหมครับถ้าท่านทราบว่าคุณพ่อวุฒิเลิศเนี่ยก็ได้จัดออกรายการกันบ่อยๆ5ศาสนาแล้วก็มีเทปเยอะแยะเลยครับพร้อมที่จะเผยแพร่ได้ทั่วประเทศอย่างนี้ก็เอาไปได้เลยไม่ต้องมานั่งผลิตรายการเองการผลิตรายการ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณพ่อเสนอผลิตรายการ2 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องเตรียมเรื่องเยอะแยะมากมายครับจะเอาเรื่องจากไหนและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของศาสนา5ศาสนาเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้เราก็สามารถที่จะได้ความรู้แล้วก็เอาไปแบ่งปันใช้ซึ่งกันและกันใช่ไหมครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีสำคัญก็คือว่าขอให้ศาสนาสัมพันธ์ไม่ใช่เป็นงานที่ต้องไปแบกหามขอให้ศาสนาสัมพันธ์กลับกลายเป็นบุคลิกภาพของคริสตชนบุคลิกภาพที่จะต้องนำติดตัวไปก็คือการแพร่ธรรมและศาสนาสัมพันธ์ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ในบุคลิกภาพของการเป็นคริสตชนแล้วเราก็ทำงานอื่นๆไปส่วนงานของแพร่ธรรมและศาสนาสัมพันธ์ก็จะออกไปพร้อมกับทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานโรงเรียนงานสังคมหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่และบุคลิกภาพทั้ง2 อันนี้เป็นบุคลิกภาพที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราสามารถที่จะปูพื้นแล้วให้คริสตชนทุกคนตั้งแต่เขายังเป็นเด็กให้เขามีความคิดมีทัศนคติติดตัวเขาอยู่จากนี้เราก็จะอยู่กับคนได้ง่ายอยู่กับคนได้ทุกที่เราก็จะเป็นอย่างหินเหล็กไฟอย่างเป็นเหล็กไหลว่าอยู่ที่ไหน
เราก็จะช่วยกันคิดต่อนะครับจะคิดต่อว่า